ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนคนชั่วไร้หัวใจบท20ลิซูซูตามเย่ฉูเฟิงไปจนถึงเรือนสงบเงียบหลังหนึ่งเป็นเช่นที่หย่าจกน้อยว่าในเรือนมีเหมยแดงงดงามพริบานยื่นออกมาจากเรือนจนถึงด้านนอกดูบริสุทธิ์สูงส่งยิ่งเย่ฉูเฟิงมองเห็นเรือนแล้วเร่งฝีเท้าเข้าไปและปิดประตูลิซูซูสูดจมูกดูเหมือนนางจะได้กลิ่นที่คล้ายมีคล้ายไม่มีนั่นอีกแล้วประตูถูกปิดนางเดินวนสำรวจเรือนหลังนี้รอบหนึ่งจากนั้นม้วนแขนเสื้อปีนขึ้นข้างบนตอนนั่งอยู่บนกำแพงนางถึงเห็นว่าฐานไถจิ้นกำลังมองตนลิซูซูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเขาอยู่เจ้าตามข้ามาด้วยเหตุใดในตาดำคลับของฐานไถจิ้นจับจ้องเรือนมิได้เอ่ยคำลิซูซูมองตามสายตาเขาไปหรือว่าเรือนหลังนี้มีสิ่งชั่วร้ายที่ทำให้ฐานไถจิ้นปรารถนานางเหลือบมองเขาข้าขอเตือนเจ้าอย่าเข้ามานะเรื่องมารฝันทำให้นางเกือบต้องเอาชีวิตน้อยๆไปทิ้งที่นั่นคลื่นลูกแรกยังไม่สงบคลื่นลูกสองก็ก่อตัวเสียแล้วหากฐานไถจิ้นยังจะก่อเรื่องอีกนางต้องหัวโตแน่ทว่าคำเตือนของนางไม่มีผลโดยสิ้นเชิงตั้งแต่คืนนั้นที่นางเห็นเขาใช้อีกาฆ่าคนแม้แต่เสแสร้งเขายังคร้านจะทำเผยท่าแท้ออกมาโดยไม่เก็บงำฐานไถจิ้นพลิกตัวขึ้นมาบนกำแพงเรือนและกระโดดลงไปทันทีลิซูซูปวดหัวยิ่งนักนางรีบรุดตามไปหากในเรือนซ่อนบางสิ่งไว้จริงๆพี่รองผู้สุภาพอ่อนแอของนางน่าจะตกอยู่ในอันตรายน่าเสียดายร่างกายนางตอนนี้ไม่มีพลังวิเศษหลังจากพ่อบ้านซื้อผงชาติกับกระดาษยันมานางวาดยันที่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด2แผ่นแผ่นหนึ่งคือยันสายฟ้าและแผ่นหนึ่งคือยันตรึงร่างซึ่งทั้งหมดล้วนถูกใช้ไปกับมารฝันเรือนหลังนี้ใหญ่มากเย่ฉูเฟิงเดินตรงไปที่ห้องหลักฐานไถจิ้นมุ่งหน้าไปทางขวาผลักประตูห้องฝั่งขวามือออกยิ่งเข้าใกล้ห้องกลิ่นประหลาดก็ยิ่งเข้มข้นพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาที่นี่ไม่มีสาวใช้จึงไม่มีใครตระหนักถึงตัวตนของพวกเขาเสียงพี่รองของหลี่ซูซูลอยมาจากห้องข้างๆเทียนเหนียงขออภัยวันนี้ข้ามาช้าไปหน่อยซุ้มเสียงไพเราะยิ้มพูดมิเป็นไรที่จวนเกิดเรื่องอะไรหรือไม่เย่ฉูเฟิงตอบตอนออกจากจวนข้าเจอพี่ใหญ่เขาพูดคุยกับข้าครู่หนึ่งพี่ใหญ่ของท่านพูดอะไรกับท่านหรือหญิงสาวถามเสียงหวานบอกให้ท่านตั้งใจเล่าเรียนหรือไปฝึกวิชายุทธกับเขาใต้ล่านี้ผู้ที่จะทำการใหญ่สำเร็จมีเพียงขุนศึกกับหนอนหนังสือหรือไรแน่นอนว่ามิใช่เสียงของเย่ฉูเฟิงจนใจอย่างมากเพียงแต่การสอบขุนนางกำลังจะเริ่มต้นขึ้นพี่ใหญ่จึงกำชับข้ามากหน่อยเท่านั้นหญิงสาวเอ่ยอย่างไม่พอใจท่านกำลังจะสอบจะไม่มาหาใช่หรือไม่เย่ฉูเฟิงรีบสั่นศีรษะย่อมมิใช่เช่นนั้นเจ้าต่างหากที่สำคัญที่สุดหากเจ้าไม่ชอบข้าไม่สอบก็ได้เสียงหัวเราะของหญิงสาวดุจเสียงกระดิ่งสายกังวานท่านช่างเป็นคนโง่งมจริงๆหลี่ซูซูครุ่นคิดพี่รองของนางสำนวนโวหารโดดเด่นมีพรสวรรค์ด้านการศึกษาเล่าเรียนอย่างมากจริงๆด้วยเหตุนี้เองเย่ฉูเฟิงจึงมักถูกเย่เจ๋ออวินที่บุญบูไม่ได้เรื่องเพ่งเล็งกลั่นแกล้งทายาทบุรุษสกุลเย่สี่คนโตเชี่ยวชาญการยุทธสุขุมมั่นคงคนรองเจนจัดด้านบุญนิสัยเก็บตัวมีเพียงคนที่3ไม่เป็นโลเป็นพายกินดื่มเล่นการพนันเที่ยวสตรีมีเอี่ยวทุกอย่างส่วนน้องสี่ยังเล็กนิสัยเอาแต่ใจอยู่บ้างแต่ยังบอกไม่ได้แน่ชัดว่าโตขึ้นจะเป็นอย่างไรหลี่ซูซูคิดไม่ถึงเลยว่าพี่รองของนางที่ชื่นชอบการอ่านตำราจะไม่สอบขุนนางเพียงเพราะสตรีผู้หนึ่งหากให้ท่านย่ารู้เข้าตีขาเขาให้หักยังนับว่าเบาเขามิได้มีมารดาอย่างเหลียนอีเนียงช่วยขอความเมตตาแทนเสียงอุทานหวานแว่วดังมาจากห้องข้างๆตามด้วยเสียงทึกบ้านเรือนในฤดูหนาวเงียบสงบเป็นพิเศษเหมือนโลกใบเล็กใบหนึ่งเสียงจึงได้ยินอย่างชัดเจนของบางอย่างถูกปัดลงบนพื้นเสียงหัวเราะใสของหญิงสาวกังวานยิ่งขึ้นหลี่ซูซูได้ยินเสียงหอบอย่างหนักหน่วงจากนั้นเป็นเสียงครางกระสาวของสตรีคล้ายสุขสมคล้ายเจ็บปวดดวงตาของฐานไถจิ้นผุดแววรังเกียจใบหน้าของหลี่ซูซูกลับฉายแววงุนงงแรกเริ่มตอนนางถือกำเนิดจากผู้น้ำศักดิ์ก็ไม่ค่อยมีคนชี้แนะความรู้เรื่องเพศให้นางศักดิ์เท่าไรถึงอย่างไรก็มิอาจคาดหวังให้เจ้าสำนักเหินที่เป็นบุรุษฝ่ายธรรมะผู้หนึ่งเล่าเรื่องลามกให้บุตรีฟังชายหญิงสอบประสานการฝึกบำเพ็ญคู่หญินอย่างเรื่องพวกนี้นางกลับเคยเห็นจากหอตำรามาก่อนน่าเสียดายตำราที่ใช้อ่านเพื่อฝึกบำเพ็ญเป็นหลักส่วนใหญ่ล้วนเป็นสำนวนที่จริงจังน่าเบื่อรูปแบบเหมือนตำราเรียนอย่างไรอย่างนั้นหลี่ซูซูจำได้ว่าสมัยเป็นเด็กมีครั้งหนึ่งศิษย์พี่ใหญ่พานางไปจับสัตว์วิเศษที่ภูเขาด้านหลัง
ช่วงนั้นเป็นฤดูวสันต์พอดีสัตว์วิเศษสองตัวนั้นหนึ่งผู้หนึ่งมีกอดเกี่ยวคลอเคลียกันเด็กน้อยลีซูซูที่กล้าวมวยคู่ประดับผู้ระยะเดินตามเสียงเข้าไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นสิทธิ์พี่ใหญ่ตรงนี้มีสองตัวกงเหยี่ยจี้อูบังคับกระบี่มาถึงเห็นภาพเหตุการณ์ในป่าชัดเจนแล้วใบหน้าดุจหยกขาวแดงก่ำทันทีเขาปิดตาแม่นางน้อยสิ่งที่ขัดต่อธรรมเนียมอันดีงามมิพึงดูจากนั้นพาลิซูซูบังคับกระบี่จากไปอย่างลนลานเป็นครั้งแรกที่ลิซูซูเห็นสิทธิ์พี่ใหญ่เพ่นหนีไวป่านนี้อีกทั้งหูแดงไปหมดนับแต่นั้นมาสิทธิ์พี่ใหญ่ก็ไม่ค่อยไปที่ภูเขาด้านหลังงานจับสัตว์วิเศษค่อยๆตกเป็นหน้าที่ของสิทธิ์น้องเล็กฝูหยาภายหลังลิซูซูต่อรองดูแล้วจึงเข้าใจว่าสัตว์วิเศษคงจะกำลังร่วมคู่แต่รูปแบบการแสดงความรักของมนุษย์ไม่เหมือนสัตว์วิเศษเอาเสียเลยดังนั้นเมื่อกลิ่นหอมกลางอากาศเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆลิซูซูจึงไม่ได้คิดเชื่อมโยงมาทางนี้โดยสิ้นเชิงกลับบังเกิดปัญญาฉับพลันในที่สุดนางก็รู้แล้วว่าความผิดปกติอยู่ที่ใดกลิ่นเสน่หาไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นกลิ่นสนาวชาวตัวของเผ่าจิ้งจอกสตรีข้างในผู้นั้นเป็นปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งพี่รองฟังเสียงพี่รองหอบหายใจอย่างเจ็บปวดมิใช่กำลังถูกปีศาจจิ้งจอกทำร้ายกระมังลิซูซูกำลังจะวิ่งออกไปช่วยเหลือพี่รองของนางแขนกลับถูกฐานไถจิ้มคว้าไว้เขามีสีหน้าพิลึกพิลั่นเจ้าจะทำอะไรลิซูซูกดเสียงเบาเจ้าอย่าดึงข้าสิข้างห้องเป็นปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งจะต้องเกิดเรื่องกับพี่รองของข้าแน่เกิดเรื่องเขาทวนคำเบาๆพลางครุ่นคิดฐานไถจิ้นจ้องนางจู่ๆก็คลี่ยิ้มชั่วร้ายไม่ใช่เสียทีเดียวหรอกแต่ถ้าเจ้าบุกเข้าไปตอนนี้พี่รองของเจ้าอาจมีความคิดอยากตายจริงๆก็ได้ลิซูซูมองเขาอย่างไม่เข้าใจฐานไถจิ้นหยิบเหมยชื่อเล่มหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อเหมยชื่อเล่มนี้รูปลักษณ์ประหลาดเล็กกว่าอาวุธทั่วไปมากทำให้เขาซ่อนมันไว้ในแขนเสื้อได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็นไม่รู้ว่าเหมยชื่อเล่มนี้ทำจากอะไรทั้งไม่เห็นเขาออกแรงแต่อย่างใดทว่าผนังห้องกลับถูกเจาะเป็นรูอย่างง่ายดายเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งฐานไถจิ้นหันกลับไปเห็นดวงตาใสกระจ่างคู่หนึ่งความชั่วร้ายในใจล้นทะลักตั้งใจดูให้ชัดๆลิซูซูทาบมือตรงหน้ารูโหว่เพ่งสายตามองไปก็เห็นผู้กันหมึกกระดาษและแท่นฝนบนโต๊ะร่วงเต็มพื้นเย่ฉูเฟิงกอดหญิงสาวกดนางลงบนโต๊ะหนังสือหญิงสาวสองตารีปรือริมฝีปากแดงอ้าหุบลำคอระหงแหนนเงยสูงภายใต้อาภรณ์สีเหลืองท่อนขาขาวเนียนราวหิมะของนางกอดกายเย่ฉูเฟิงประหนึ่งดอกทู่สื่ออ่อนแอไร้ที่พึ่งพิงส่วนพี่รองที่สุภาพนุ่มนวลของนางท่าทีกลับผิดไปจากปกติเขาเหมือนคนบ้าระห่ำดุจสัตว์ร้ายคลุ้มคลั่งฝังศีรษะลงบนหน้าอกของหญิงสาวเพียนหนิงข้าพึงใจเจ้าฐานไถจิ้นยิ้มหยันมองลิซูซูหวังจะเห็นนางหน้าแดงหูแดงตกใจจนหน้าถอดสีและหันกลับมาในเสี้ยวเวลาถัดไปยามที่ดวงตากระจ่างใสดุจแก้วหลิวหลี่คู่นั้นของนางย้อมความแปดเปื้อนสกปรกจะต้องน่าสนใจมากแน่ทว่าเด็กสาวตรงหน้ากอดอยู่หน้ารูมองดูเนิ่นนานผ่านไปครู่ใหญ่จึงปิดรูนั้นอย่างสุขุมนางแงนหน้าสบกับดวงตาเย็นชาชั่วร้ายของฐานไถจิ้นถามอย่างแปลกใจว่าเจ้าให้ข้าดูอะไรฐานไถจิ้นจ้องนางครู่ใหญ่เสียงต่ำใช้หยาบโลนในห้องข้างๆยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่เด็กสาวกลับหน้าไม่เปลี่ยนสีดวงตาที่ดำขาวตัดกันชัดเจนประหนึ่งบุปผาบริสุทธิ์ศักดิ์ที่ปริบานในความมืดราวกับในสายตานางนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดายิ่งนักฐานไถจิ้นพูดเสียงเย็นหน้าไม่อายเหมือนว่าการดูหมิ่นนางสามารถบรรเทาความรู้สึกแปลกประหลาดของเขาไปได้บ้างลิซูซูไม่เห็นด้วยชี้แนะเขาด้วยท่าทางขึงขังนับตั้งแต่บรรพกาลสมัยหงฮวงเป็นต้นมาไม่ว่ามารปีศาจเทพเซียนหรือมนุษย์การประสานหยินหยางขยายเผ่าพันธุ์ล้วนเป็นเรื่องปกติธรรมดายิ่งสิ่งมีชีวิตในสามพิภพจึงจะสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ไม่สิ้นสุดดังนั้นมีอะไรน่าอายกันเล่านางรู้มานานแล้วว่าโลกมนุษย์เข้มงวดกับสตรีมากกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปเห็นภาพนี้แล้วเดาว่าคงอับอายแทบตายทีเดียวลิซูซูพลันเข้าใจความคิดของฐานไถจิ้นมารตัวนี้ถึงขั้นอยากเห็นตนอับอายจนตายนางถลึงตาใส่เขาต่อให้จะอายก็ต้องเขินอายต่อหน้าบุรุษที่ตนรักกับสิ่งชั่วร้ายที่เย็นชาร้ายหัวใจพันนี้นางต้องบ้าไปแล้วน่าสิจะได้ปิดหน้าเขินอายเห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นเขาต่างหากที่ขาดความละอายมาแต่กำเนิดลิซูซูยื่นมือออกไปขอยืมเหมยชื่อของเจ้าหน่อยเจ้าคิดจะทำสิ่งใดลิซูซูตอบอย่างจริงจังข้าจะไปแทงปีศาจจิ้งจอกชั่วร้ายในห้องให้ตายนางไม่ได้เพ่งมองการเริงรักระหว่างเย่ชูเฟิงกับปีศาจจิ้งจอกแต่กำลังดูว่าปีศาจจิ้งจอกทำร้ายคนหรือไม่ลิซูซูรู้ว่าปีศาจบางจำพวกฝึกบำเพ็ญไม่ง่าย
ทั้งยังไม่ทำร้ายคนปีศาจประเภทนี้เป็นปีศาจที่ดีแต่ปีศาจบางจำพวกก็ทำร้ายคนล่อลวงจิตใจดูดกินพลังและสารอาหารปีศาจจิ้งจอกในชุดเหลืองข้างในเป็นประเภทหลังพลังและสารอาหารรวมไปถึงอายุขัยของเย่ชูเฟิงกำลังถูกปีศาจจิ้งจอกช่วงชิงไปนางมิใช่ปีศาจที่ดีด้วยความเร็วเช่นนี้ไม่พ้น3 เดือนสกุลเย่ก็รอเก็บศพเย่ชูเฟิงได้เลยฐานไถจิ้นตอบเสียงเย็นไม่ให้ยืมช่างไม่รู้จักประมาณตนปีศาจจิ้งจอกข้างในตนนั้นมองปราดเดียวก็รู้ว่าตะบักไม่ธรรมดาต่อให้นางมีเหมือชื่อก็ไม่มีทางได้เปรียบแม้ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อใดที่เย่ซีอู้มีความรู้เรื่องแปลกพิสดารมากมายถึงเพียงนี้แต่อาศัยนางไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของปีศาจจิ้งจอกอันที่จริงในใจหลี่ซูซูก็รู้ว่าตนเองคงทำอะไรปีศาจจิ้งจอกไม่ได้บุ่มบ่ามแบกหญ้าให้งูตื่นหากอีกฝ่ายทำร้ายยี่ชูเฟิงนั่นย่อมเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียเป็นเพราะนางทนเห็นปีศาจจิ้งจอกดูดกินพลังและสารอาหารของยี่ชูเฟิงต่อไปมิได้จึงคิดจะยืมเหมยชื่อไปช่วยคนก่อนบัดนี้ดูแล้วยังคงค่อยๆคิดหาหนทางจะดีกว่าหลี่ซูซูเดินออกจากประตูเงียบๆกวักมือเรียกฐานไถจิ้นทำปากเป็นคำพูดว่าไปเถอะช่วยโอกาสตอนปีศาจจิ้งจอกหมกมุ่นกับการร่วมคู่ไม่รู้สึกถึงตัวตนของพวกเขาหนีจากไปเสียดีกว่าฐานไถจิ้นมองผนังตรงหน้าสีหน้ายากจะคาดเดาหลี่ซูซูเกรงว่าเขาคงหมายปองลูกกลอนภายในร่างของปีศาจจิ้งจอกอีกแล้วนางกระตุกแขนเสื้อเขาและลากเขาเดินออกไปข้างนอกได้ลูกกลอนมาไปแล้วยังต้องการลูกกลอนปีศาจอีกไม่กลัววันหน้าอัศนีเคราะห์81 สายจากสวรรค์จะผ่าเขาจนกลายเป็นเท่าทุลีหรือไร2 คนยืนอยู่ใต้แสงอาทิตย์ด้วยกันหลี่ซูซูพลูลมหายใจเฮือกหนึ่งตอนผ่านจวนเซวินของหลี่ซูซูพูดขึ้นไม่รู้ว่ายี่ปิงฉางตื่นขึ้นมาหรือยังฐานไถจิ้นมองป้ายชื่อจวนแผ่นนั้นในตาดำคลับจดจ่อกว่าทุกครั้งหลี่ซูซูรู้สึกว่าเขาปฏิบัติต่อยี่ปิงฉางพิเศษจริงๆหากให้ยี่ปิงฉางโน้มน้าวเปลี่ยนแปลงเขาตั้งแต่เล็กไม่แน่อนาคตเขาอาจไม่กลายเป็นพยามารกระนั้นอายุขัยของคนธรรมดาสั้นเพียงไม่กี่สิบปีเมื่อร่างของเขาแก่ชราตายไปกระดูกมารยังคงเป็นสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในดวงจิตเขาจะมีชะตาของดาวหายนะเดียวดายซ้ำอีกครั้งชาติต่อไปยังคงฟื้นตื่นขึ้นมาได้อีกฉะนั้นยังคงต้องถอนกระดูกมารออกจึงจะปลอดภัยที่สุดหลี่ซูซูพลันถามขึ้นนางรู้หรือไม่ว่าเจ้าชอบนางฐานไถจิ้นหลุกตาสบกับดวงตาสนใจใคร่รู้ของหลี่ซูซูเขาเม้มปากกล่าวไม่รู้หลี่ซูซูถามต่อเจ้าจะต้องเอานางมาเป็นของตนเองให้ได้หรือเขาไม่ตอบทว่าดวงตาสีดำลุ่มลึกเย็นชาหลี่ซูซูเข้าใจคำตอบแล้วในใจเขาไม่มีแนวคิดเรื่องจารีตธรรมเนียมในสังคมทั้งยังไม่รู้ถูกผิดอย่าว่าแต่ยี่ปิงฉางแต่งให้เซียวหลินแล้วเลยต่อให้ลูกของยี่ปิงฉางวิ่งพล่านไปทั่วในใจของฐานไถจิ้นยังคงไม่มีแนวคิดเช่นนั้นดังเช่นในวัยเยาว์เขาเคยถามหลันอันด้วยความฉงนอยู่หลายคราหนึ่งในนั้นถามว่าความละอายคือสิ่งใดยิ่งเติบใหญ่เขายิ่งรู้จักเสแสร้งเลียนแบบสีหน้าที่พึงมีจากคนอื่นแต่ภายในดวงจิตเขายังคงเป็นพยามารหนุ่มที่เย็นชาเห็นแก่ตัวการใช้เหตุผลกับเขาไม่มีประโยชน์จิตใต้สำนึกของเขาถึงขั้นคิดว่ายี่ปิงฉางเป็นของเขาต่อให้อยู่ในจวนเซวินอองนั่นก็เป็นเพียงการฝากเลี้ยงเท่านั้นรอให้สักวันเขามีกำลังก็จะเอาของตนเองกลับคืนมาหลี่ซูซูบังสายตาเขาที่มองไปยังจวนเซวินอองพูดเน้นย้ำทีละคำว่าไม่ได้นะนางบอกเขาอย่างชัดเจนเจ้าก็รู้ว่าหากเจ้าจะอยู่กับนางจริงๆเงื่อนไขมีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเว้นแต่ข้ากับเซวินอองล้วนตายไปแล้วแน่นอนต่อให้เซวินอองตายไปคนที่นางรักก็ใช่ว่าจะเป็นเจ้าดังนั้นเจ้ายังคงตัดใจเสียเถอะฐานไถจิ้นถอนสายตากลับมามองหลี่ซูซูที่อยู่ตรงหน้าในตาสีดำของเขาเยือกเย็นอันตรายจู่ๆก็คลี่ยิ้มคล้ายเสียดสีแต่ก็คล้ายไม่ยืดแม้แต่น้อยแม้แต่หลี่ซูซูเองยังไม่รู้ว่าคำพูดที่เดิมทีตั้งใจบีบให้เขารู้สถานการณ์และยอมถอยในวันใดวันหนึ่งข้างหน้ากลับกลายเป็นจริงฐานไถจิ้นต้องการสิ่งใดต่อให้ต้องเหยียบศพและโครงกระดูกของผู้คนทั่วล่าเขาก็ไม่สนใจยิ่งมิต้องพูดถึงเซียวหลินกับนางทว่าเหตุผลข้อนี้นางเข้าใจเมื่อสายเกินไปไม่ทันไรก็ย่างเข้าเดือนหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งของแคว้นสย่าหิมะสีเงินยังคงปกคลุมไปทั่วทุกหนแห่งหนาวเหน็บเต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งหลี่ซูซูเริ่มหาอาจารย์ปราบปีศาจและนักพรตอย่างเงียบๆจิ้งจอกชุดเหลืองตัวนั้นมีตบัดอยู่บ้างปีศาจที่หนีออกมาจากรอยแยกเวร้างอาจารย์ปราบปีศาจทั่วไปไม่อาจรับมือได้เนื่องจากตั้งรางวัลไว้สูงมากในจวนจึงมีอาจารย์ปราบปีศาจและนักพรตเดินทางมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาด
ทว่าหลี่ซูซูมองดูแล้วผิดหวังเหลือเกินคนเหล่านี้ไม่แตกต่างอันใดกับนักพรตที่ก่อนหน้านี้มาทำพิธีจับปีศาจในจวนนอกจากช่างเจรจาพาทีแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถที่แท้จริงบางครั้งบางทีจะมีคนสองคนที่ไม่เลวแต่ก็ห่างชั้นจากปีศาจจิ้งจอกมากหลี่ซูซูร้อนใจยิ่งนักไม่รู้ยี่ชูเฟิงจะสามารถทนได้อีกนานเพียงใดประจวบเหมาะวันนี้ตอนโพลเพลย์นางพบเย่ชูเฟิงริมฝีปากขาวซีดเมื่อเห็นหลี่ซูซูเขาทักทายตามมารยาทและตั้งท่าจะจากไปบุรุษตรงหน้าทุ่งทีสูงสง่าดูเงียบขรึมพูดน้อยแต่เวลาอยู่ปีศาจจิ้งจอกกลับเหมือนเป็นคนละคนหลี่ซูซูไม่ได้ตักเตือนเขาตรงๆกลับเอ่ยว่าพี่รองหมู่นี้ในจวนไม่ค่อยสงบท่านย่าตั้งใจจะไปอารามหลินหยวนขอยันคุ้มครองพี่ใหญ่ติดตามท่านพ่อไปอยู่ที่ค่ายทหารที่3พักรักษาตัวอยู่น้อง4อายุยังน้อยดังนั้นท่านย่าจึงอยากให้ท่านพาทหารติดตามไปด้วยเย่ชูเฟิงตึ้งงันรู้สึกประหลาดใจมากเพราะในจวนสกุลเย่แห่งนี้เขาไม่มีตัวตนแม้แต่น้อยไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายล้วนไม่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งสิ้นครั้งนี้หูหยินผู้เฒ่าคิดถึงเขาได้อย่างไรพอคิดถึงแม่นางในเรือนผู้นั้นเย่ชูเฟิงลำบากใจอย่างยิ่งแม่นางที่น่ารักอ่อนหวานผู้นั้นเขาไปช้าหน่อยนางยังขุ่นเคืองหากไปอารามเต่าเป็นเพื่อนท่านย่าไม่รู้ต้องใช้เวลากี่วันหลี่ซูซูมิได้โกหกหูหยินผู้เฒ่าเย่กังวลเรื่องที่ปีศาจปรากฏกายจริงๆเยี่ยวเซี่ยวห้าวหาญยามอยู่ในสนามรบแต่พลังของมารปีศาจต่อให้มนุษย์เก่งกาจห้าวหาญเพียงใดก็มิอาจต้านทานได้ดังนั้นนางจึงตั้งใจไปอารามเต่าเพื่อขอยันหลี่ซูซูเพียงแต่ขอร้องให้หูหยินผู้เฒ่าเพิ่มเย่ชูเฟิงเข้าไปในรายชื่อผู้ติดตามก็เท่านั้นเมื่อหูหยินผู้เฒ่ามีคำสั่งเย่ชูเฟิงก็มิอาจไม่ไปยื้อเวลาได้1 วันก็ยังดีหลี่ซูซูคิดในใจดีร้ายอย่างไรก็รอให้นางหาอาจารย์ปราบีปราสีที่พึ่งพาได้ให้ได้ก่อนมิฉะนั้นแล้วหากยังไม่มีแผนการรับมือเย่ชูเฟิงเป็นตะเกียงหมดน้ำมันไปก่อนย่อมหมดกันรอจนหูหยินผู้เท่ากับเย่ชูเฟิงจากไปหลี่ซูซูนึกถึงผีเสื้อนำทางในห้วงฝันของมารฝันเซียวลินจะต้องรู้จักอาจารย์ปราบปีศาจที่พึ่งพาแน่นอนนางตาเป็นประการีบเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเซียวลินชุนเถาเจ้าเอาจดหมายฉบับนี้ไปส่งที่จวนเซวินอ๋องชุนเถาลำบากใจมากคุณหนูท่านยังชอบเซวินอ๋องอยู่หรือเจ้ากัดพูดอะไรของเจ้านี่เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าคุณหนูตอนที่เซวินอ๋องยังอยู่ในวังหลวงท่านมักจะเอาผ้าเช็ดหน้าขนมจดหมายไปมอบให้บ่อยๆล้วนถูกเซวินอ๋องปฏิเสธทั้งสิ้นก่อนหน้านี้ท่านอ๋องยังบอกว่าไม่ว่าคุณหนูให้คนส่งอะไรมานำไปเผาทิ้งให้หมดหลี่ซูซูคิดไม่ถึงว่าตนเองจะมีอดีตดำมืดมากมายถึงเพียงนี้เอาอย่างนี้เจ้ามอบจดหมายฉบับนี้ให้พี่หญิงใหญ่บอกว่าเป็นจดหมายจากครอบครัวขอเพียงเย่ปิงฉางเห็นเซียวหลินก็น่าจะทราบเรื่องเขาเป็นองค์ชายสายตรงของต้าสย่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องที่ปีศาจอาละวาดแน่นอนครั้งนี้ชุนเถารับจดหมายไปผงกศีรษะอย่างจริงจังคุณหนูวางใจบ่าวจะนำไปส่งให้ถึงมือแน่นอนหลี่ซูซูอยู่ว่างไม่มีอะไรทำจึงตัดสินใจวาดยันหลังจากนี้ต้องเจอเรื่องราวอีกไม่น้อยเตรียมพร้อมอะไรได้ก็เตรียมไว้ก่อนครั้งก่อนตอนอยู่ในห้วงฝันของจอมมารโชคดีที่ได้กระดาษยันแผ่นนั้นหลี่ซูซูตรัสอีกครั้งว่าการมีกำลังปกป้องตนเองเป็นเรื่องสำคัญผงชาติกับกระดาษยันที่พ่อบ้านหามาให้มีไม่มากหลี่ซูซูไม่กล้าสิ้นเปลืองตั้งข่ายอาคมชักนำวิญญาณใช้ผู้กันแต้มชาติและเริ่มวาดยันพลังวิเศษไม่เพียงพอนางล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าบางคราจะโดดชาติลงไปกระดาษยันก็ลุกไหม้เองทั้งที่ไม่มีไฟแต่นางไม่ท้อแท้หาได้หดหู่เพราะความล้มเหลวไม่วาดยันใหม่อีกครั้งพอรู้สึกว่าสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาที่ตนหลี่ซูซูหันกลับไปและเห็นฐานถ่ายจิ้นเบื้องหลังเขาเป็นหิมะสีขาวโพลนหว่างคิ้วของเด็กหนุ่มเยือกเย็นไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้นมองดูตนมานานเท่าไหร่แล้ว2 วันนี้น้อยครั้งที่หลี่ซูซูจะพบเขาไม่รู้ว่าเขาไปทำเรื่องชั่วช้าอะไรอีกนางเองก็มีเรื่องยุ่งเช่นเรื่องของปีศาจจิ้งจอกเช่นการคิดหาวิธีติดต่อกับเต่าเทวะผู้พิทักษ์เหวร้างหลังจากเขาปรากฏตัวหลี่ซูซูได้กลิ่นคาวโลหิตจางๆในอากาศนางไม่สบอารมณ์นักแต่ก็รู้ว่ายากมากที่จะขัดขวางเขาหลี่ซูซูขบคิดเล็กน้อยตัดสินใจเอ่ยว่าเจ้าอยากเรียนวาดยันหรือไม่ฐานไถจิ้นฟังแล้วขมวดคิ้วหลี่ซูซูนับเลขในใจไม่ผิดจากที่คิดพอนับถึง5เขาก็เดินเข้ามาห้วงฝันครั้งก่อนทำให้หลี่ซูซูได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้นเขาไม่มีใจเวทนาสงสารและไม่มีความรู้สึกแต่เขาชอบพลังและการเข็นฆ่าเขาจะเงยหน้าถามคำถามมากมายกับหลันอันอย่างจริงจังมารน้อยในตอนนั้นถึงขั้นกล่าวได้ว่าประหม่า
ภายหลังหลันอันไม่ต้องการเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเรียนรู้การเสแสร้งและแสดงความอ่อนแอมาได้อย่างไรสองคนนั่งตรงข้ามกันหลีซูซูพูดเจ้าดูให้ดีนักนางจุมชาติว่าทีละเส้นทีละขีดลงบนกระดาษสยันดูลื่นไหลอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นยันคาถาที่ไม่ซับซ้อนครั้งนี้จึงสำเร็จอย่างรวดเร็วชาติแต่งแสงจางๆกระดาษยันก็ไม่ลุกไหม้เจ้าจะลองดูหรือไม่ฐานไถจิ้นรับผู้กันมาเขาเฉลียวฉลาดมากแค่มองกลับหัวรอบหนึ่งยามจะหลบผู้กันกลับไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อยกระนั้นชาติที่เขาวาดมิได้เปล่งแสงกลับสะท้อนประกายดำมืดขุมหนึ่งยันคาถาลุกไหม้ตรงหน้าเขาเท่าธุลีกระจายไปกลางอากาศเขาวางผู้กันพลางเม้มมุมปากดวงตาเยือกเย็นขึ้นไม่น้อยหลีซูซูอึ้งงันไปนางคิดดูแล้วพบว่าเสียนกับมารคุณสมบัติดั้งเดิมคงไม่เหมือนกันพลังของเขาเดิมถือกำเนิดมาจากความมืดมิดใช้คาถาเสี้ยนย่อมไม่สำเร็จต่อให้สิ่งที่นางสอนเขาจะไม่ใช่คาถาโจมตีก็ตามบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่เขาดึงดันอยากจะได้พลังหลีซูซูคิดดูอีกคราก่อนจะวางยันคาถาที่ตนเองเพิ่งวาดเสร็จบนฝ่ามือเขาวาดยันครั้งแรกค่อนข้างจะยากแต่ยันคาถาเจ้าก็สามารถใช้ได้อยากลองดูหรือไม่ฐานไถจิ้นมองยันในมือจากนั้นมองเด็กสาวที่แย้มยิ้มตรงหน้านางสอนคาถาให้กับเขาฐานไถจิ้นท่องในใจรอบหนึ่งดวงตาดำสนิทจ้องหลีซูซูที่อยู่ตรงหน้าไม่กระพริบเขาเคยเห็นอานุภาพของกระดาษยันของนางยันสายฟ้าหากโจมตีที่ตัวคนจะต้องตายแน่นางไม่รู้หรือว่าเขาไม่ใช่คนดีอะไรสิ่งที่เพิ่งตระหนักรู้ทำให้ในใจเขาหนาวเหน็บชิงชังทุกสิ่งบนโลกใบนี้เขาแทบจะใช้ยันแผ่นนี้ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความชั่วร้ายทว่ายันบนฝ่ามือเขากลับมิได้กลายเป็นอัศนีม่วงสายหนึ่งแสงอบอุ่นแผ่ออกไปยันแปรเปลี่ยนเป็นม้วนภาพอันงดงามหิมะบนยอดเขาวิหกขนสีขาวน้ำตกและใบไม้ร่วงแสงตะวันและทวันคดเคี้ยวกระต่ายห้อมล้อมเขาไว้อย่างขลาดเขินถูกปัวสู่โผล่หัวออกมาด้วยความสงสัยน้ำในลำธารไหลผ่านมือเขาชะล้างกลิ่นคาวโลหิตออกไปเขามองเห็นผู้เฒ่าและผู้เยาว์นั่งรับลมอยู่ใต้ต้นไม้ท้องฟ้าสีน้ำเงินปุยเมฆสีขาวโลกมนุษย์กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเขานิ่งงันนอกภาพมายาดวงตาใสกระจ่างของเด็กสาวเจอยิ้มมองเขาหว่างคิ้วของนางเปื้อนชาติจุดหนึ่งเขาจ้องนางนิ้วมืองอเข้าด้วยกันเนื่องจากเขาขยับม้วนภาพจึงแตกสลายทันทีก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right. Vibrate.